ตอนนี้ทำเพลงอะไรอยู่เนี่ยไม่เปื่อยว่ะทำแบบมันเป็นงานอดิเรกว่ะมันไม่เลยแบบอุ้ยเชี่ยเอาจริงนี่กูยังไม่เคยมีอะไรรูปแบบรายการที่แบบกูมึงนี่มันกูมึงกันเปล่าวะไม่รู้ได้ไหมล่ะพันทำเพลงฮิปฮอปนะเว้ย อะไร เฮ้ย ไหนมีเนื้อยังมีแล้วนี่ซิงเกิล2ซิงเกิลแรกเขาไม่รู้หรอกเป็นซิงเกิลแรกอ่ะแต่ซิงเกิล2มาถึงซิงเกิล2เลยเพลงแบบพูดถึงแบบ IG เว้ยชื่อเพลงกดไลค์ตัวเองเย้กดไลค์ย้อนได้ป่ะเหมือนกดไลค์ย้อนนะเราถูกไงคอนโดเดิมเนี่ยกูอยู่35 ตารางเมตรแบบสตูดิโออ่ะไม่ใช่ว่าแบบเราเป็นคนต่างจังหวัดก็ไม่มีบ้านไม่ได้มีบ้านทุกคนนอนก็ซื้อคอนโดสตูดิโอวันหนึ่งชีวิตก้าวหน้าขึ้นใช่ไหมก็ขยับขยายแต่ตอนที่ตั้งใจไว้เลยกูจะไม่ซื้อคอนโดมือหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วกูว่ากูก็คงตั้งใจว่ากูจะเสกใหม่พอเสกใหม่เงี้ยกูคิดว่าเริ่มต้นที่มันแบบมือสองนั่นมันเวิร์กสุดต้องตั้งใจหามือสองที่แม่งแบบเละๆด้วยนะมันไม่ได้ถูกไงไม่ใช่ปะเพราะยังไงเดี๋ยวเริ่มใหม่อยู่แล้วโอ้ยยังไงกูรื้อดูแล้วเละๆเลยเละๆเขาเก่าๆปวกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูมารื้อใหม่แต่ห้องอันนี้มันก็เพื่อนเจ้าของเขาเพิ่งรีโนเวทใหม่ด้วยก็เลยเพิ่มนิดนึงแต่กูก็รื้อใหม่หมดดูดีแล้วทำไมถึงมาเลือกวอเตอร์ฟอร์ดนี่มันก็คอนโดเก่าจริงๆมันก็มีคนที่ชอบแบบเฮ้ยซื้อคอนโดใหม่เลยดีไหมแต่นั่นก็เล็กหน่อยคือเวลาคนซื้อคอนโดอ่ะไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่กูอ่ะกูจะคิดถึงการแบบว่าถ้าเราไม่ใช้มันเป็นบ้านแล้วอ่ะมันจะเวิร์กในแง่ของการอินเวสต์ด้วยจริงๆกูตั้งใจซื้อที่ทองหล่อนะก็คือในระยะยาวยังไงโลเคชันนี้ก็กูคิดว่าโลเคชันนี้มันก็ไม่น่าจะดาวไปกว่านี้แล้วก็คอนโดมันก็นับวันที่จะขึ้นยากในทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ากูจะขยับขยายไปที่อื่นกูก็ไม่ได้เสียดายตังค์แล้วก็ห้องก็แต่งให้มันเพิ่ม value มันใช่ไหมยิ่งมีรายการมาถ่ายก็ดีเลยกูแต่เพิ่มมีคนอยากส่งพอร์ตไปเลยคอนโดมือสองก็เลยแบบเป็นโซลูชันป่ะถ้าสังเกตคอนโดมือสองจริงคือคอนโดมือสองเหมือนคอนโดที่มันเข้ามาแรกๆของประเทศเรามั้งสังเกตดิไปดูคอนโดเก่ามันจะใหญ่เว้ยใช่ระเบียงแม่งจะแบบโอ้ยเชี่ยระเบียงแม่งเท่าห้องน้ำอ่ะเสาใหญ่มากใช่ไหมมันโครงสร้างมันจริงๆคนเมื่อก่อนอ่ะแบบโครงสร้างมันเอาอยู่เขาก็จะสร้างแบบแข็งแรงด้วยนะมันวัสดุอะไรอย่างไรมันฟาดกันแบบซัดกันแบบไม่ห่วงข้าวอ่ะเพราะงั้นตอนที่รีโนเวทเขามาดูโครงสร้างเขาจะบอกว่าเอ้ยมันโอเคอยู่เรื่องความแข็งแรงเลยใช่มันเสียงเสริมเป็นไงแบบว่าไม่มีเลยไม่มีแบบไม่มีเบาเลยดังไม่มีแทรกมาตลอดโอเคน้ำซึมน้ำรั่วไม่มีกูไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเบาเลยไม่ออกเลยแต่ว่าโทนสีโดยรวมนี่ก็ขาวดำแล้วก็สีไม้สีไม้คือขาวดำกูว่าก็อะไรเก๊กไปอ่ะกูว่ามันเก๊กไปมันพยายามจะแบบไปอ่ะแต่กูชอบโทนความสีธรรมชาติของไม้อ่ะอย่างพื้นเนี่ยกูแบบคือพื้นมีปัญหามากกับพื้นไม้กูเพราะว่าคือสีมันก็จะทำได้แต่ฟีลลิ่งของความธรรมชาติอ่ะมันจะไม่ค่อยมีมันจะเป๊ะกูไม่ชอบก็คือไม่ชอบแหละลายที่มันเป๊ะไม่ชอบแพทเทิร์นซ้ำๆไม่ชอบอย่าง3ห้องเนี้ยการลงเคลือบไม้พื้นไม่เหมือนกันเลยอันเนี้ยลงแค่น้ำมันมั้งเดี๋ยวก็แบบแล้วมันจะมีเทคนิคของช่างที่แบบว่าเขาใช้วิธีทาเช็ดเลยแล้วให้มันซึมนิดเดียวใช่แล้วกูดูแล้วกูชอบไหมกูชอบชอบทำห้องนี้เป็นแบบนี้นะสีแบบนี้ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันม่านอ่ะกูชอบแบบมันดูไม่มีม่านได้อ่ะเมื่อจังหวะที่กูไม่ต้องการม่านอ่ะมันก็เพลินมันมีลูปของคานก็เหมือนสามารถขึ้นไปซ่อนข้างบนได้เลยใช่แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่ทำดนตรีนี่คือตรงนี้เลย
ก็ทำตรงนี้แล้วก็ข้างบนนี่ก็นอนบางครั้งที่แบบอยากจะนอนอ่ะก็นอน แต่ข้างล่างกลายเป็นไม่มีเตียงนะ ไม่มีเตียง ไม่มีเตียงก็คือกูทำอะไรตรงเนี้ยเป็นส่วนของงาน คือคอนเซ็ปต์ของห้องเนี้ยของทั้งหมดเนี่ยตั้งใจไม่มี partition เลยเว้ยเป็นห้องที่อยู่คนเดียวแล้วไม่มี privacy คือทุกอย่างเปิดแล้วลมมันโฟล์สังเกตดิมันเห็นหมดเลย พอเปิดโล่งแบบนี้มันก็ได้ความใหญ่จริงๆความกว้างจริงๆนะมันก็ดีกว่ามากั้นผนังปิดนะ ใช่ โอเค เดี๋ยวเรา ย้ายไปส่วน ตรงนี้โอเคนะ นั่งเล่นเล่นเกม ฟีฟ่าป่ะ เล่นเกมหน่อย Nintendo Switch ต้องพยายามต่อมันต่อไม่ได้ อันนี้นี่มึงขนอะไรวะเนี่ย เอาจริงๆนะก็รู้สึกเป็นส่วนที่ตัวเองกระแดะสุดในบ้านนะ คือประเทศเรามันไม่ควรแบบมีขนสัตว์ไงแต่เพิ่มว่ากูชอบ เฮ้ยแต่บางไว้แล้วโต๊ะกลางนี่ดูดีขึ้นเยอะนะ ก็ใช่ไง นี่โต๊ะกลางที่ตอนแรกมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห คือโต๊ะตัวนี้เว้ย คือกูอยากได้โต๊ะที่มันอยู่ในโรงงาน ดูเป็นอินดัสทรีนิดนึงอ่ะ ดูมีความแบบใช้แล้วของโรงงาน แล้ววันหนึ่งกูก็ขับรถกลับนครสวรรค์แล้วกูก็ผ่านอยุธยา แล้วข้างทางอะมึงเคยเห็นว่ามันจะเป็นโรงงานรับซื้อของเก่าอะกูก็วืบเข้าไปเลยเว้ย แล้วก็ไปเดินดูกูก็เดินเรื่อยๆก็เจอแบบพอพอชั่นโต๊ะประมาณนี้กูก็เฮ้ยสวยดีว่ะ โอเคไว้จัดตุรัสหน่อย จัตุรัสดูแล้วจะได้ว่ะหนักไปนิดแต่โอเค แล้วก็แบบมีรอยแบบเหมือนเคมีมันมาโดนเหล็กมันเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมา300 บาท หรอ แบกขึ้นรถมาเลย กด ซื้อมาแม่บอกซื้อมาทำไมหนักก็หนักกูแม่บ้านกูเดี๋ยวคนไม่แบบไอ้เหี้ยเป็นส่วนที่ยากสุดอันเนี้ยคือไม่หนักสุดอะแต่กูก็ลังเลนะว่าแบบมันยังไง แต่พอมีไอ้ตัวนี้ ตอนแร มาก ยังไม่จบด้วย ไม่จบ ต้องมีตัวนี้มาเป็นตัว ว่าอันนี้แม่ซื้อมาให้ก็เอามาวางแล้วกันก็พลาดไปเลย ก็พลาดไปเลยแล้วก็ก็รู้สึกมันก็เบรกดีอะไรอย่างเงี้ยหนังสือนี่อ่านไหมหรือเป็นพ็อปซื้อมาดูผมอ่านไม่ได้ภาษาอังกฤษ ผมดูรูปอย่างเดียวแหมตอนมึงเข้าสมุดตอนเรียนอยู่แถวปัดมึงอ่านแล้วมึงก็ดูภาพ วิธีการออกแบบของคอนโดนี้ก็คือมีอินทีเรียคนหนึ่งแต่ว่าเราก็คือหาภาพหาเรฟเฟรนซ์ในที่ชัดเจนใช่เริ่มจากการหาอินทีเรียที่มันเหมาะกับเราก่อนอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนแนะนำมาพี่วินก็เป็นรุ่นพี่คณะเราแหละก็แบบเราก็คุยกับพี่แกแล้วก็ก็เก็ตกันมันเหมือนกับหาพาร์ทเนอร์นะการหาอินทีเรียสมมติคอนโดมันจะไม่ได้ยาวนานนะโปรเจกต์แต่บ้านก็ยาวนานนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันคือการหาพาร์ทเนอร์ที่เขาซิงก์กับเราเหมือนทำงานกลุ่มด้วยกันเราก็ไปหาคนที่เขาคิดเริ่มจากคิดก่อนเลยครับคิดก่อนว่าเขาคิดเหมือนเราเปล่าเพราะว่าถ้าคิดไม่เหมือนกันมันก็เดี๋ยวทะเลาะกันอะไรอย่างนี้เนาะก็แชร์ภาพในหัวคือบรีฟกูชัดมากคือว่ากูต้องการห้องสเปซที่มันดูเป็นเหมือนกับมีความใต้หลังคานิดนึงกูฝันว่ากูจะมีห้องที่มันเป็นโพลแล้วก็บรีฟอันแรกเลยกูไม่อยากเข้ามาแล้วเป็นคอนโดต้องรู้สึกเข้าไปในแบบเหมือนเป็นพาร์ทห้องนั่งเล่นของบ้านหนึ่งหลังกูก็เลยคิดว่าโพลเสาเก่าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความไม่รู้สึกเป็นอย่างนั้นแล้วก็ส่วนตัวชอบโพลอยู่แล้วแต่บางอันมันก็เป็นเสาที่เหมือนจะแบบอยู่กลางห้องเลยนะจริงๆแล้วคนออกแบบเขาไม่ได้จะมีนะ แต่กูเองอะโรคจิตอะอาจจะเป็นที่ว่าตัวเองเกิดต่างจังหวัดมั้งคือไอเสากลางบ้านอะมันคุ้นชินของความเป็นแบบบ้านต่างจังหวัดอะก็เลยแบบบอกให้ผมต้องการมีเสาลอยกลางบ้านอย่างนี้เลยเว้ยกูอาจจะคุ้นอย่างนั้นแล้วกูก็อยากเอานั้นมาอยู่ในชีวิตประจำวันกูอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความคอนทราสต์มากอย่างเสาเงี้ยคือช่างเขาบอกว่าจะ
ขัดหน่อยไหมครับ คือเขาก็มีความกลัวๆนิดนึงเว้ยกูบอกว่าเฮ้ยก็เล็งนะแบบไม่เอาหรอกคือเขาจะแก๊ปสีมันสวยนะเว้ย ใช่ใช่มันก็สวยของมันอยู่แล้ว สีมันสวยอ่ะมันว่าแบบมันด้วยการเวลามันเคลือบเหล็กมันเองอยู่แล้วอ่ะจริงๆเนี่ยคานผมอะผมเลือกที่มันยาวได้ แต่ที่โดนต้องตัดเนี่ยมันเอาขึ้นไม่ได้มันต้องตัดแล้วท้ายก็ต้องมาเชื่อมน็อตกันเองอะไรเงี้ยอย่างเสาอย่างเงี้ยได้แม็กซิมัมเท่าไหนก็เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเอ็กซ์เพร์เมนต์นิดนึงในแง่ของการเอาเสาขึ้นมา ตรงพื้นที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้มันก็จะมีทั้งส่วนที่เนี้ยบกับส่วนที่ดิบใช่ไหมกระเบื้องก็ยังดูมีความเป็นขาวๆคลีนๆเนี้ยบหน่อยส่วนของผนังที่เป็นผนังขาวเลยก็มีเก้าอี้นี่ก็มีความหลากหลายมากนะคือหลายแบบเลยอ่ะไม่ได้มีจะเข้าชุดสักตัวนึงเป็นความเซียนว่าแบบไม่ชอบเก้าอี้ที่มันเข้าเซตกันแต่ถามว่าก็ยังอยู่ในโทนเดียวกันคุมโทนเช่นแบบขาเหล็กสีดำกับมีแผ่นไม้เป็นรองอย่างเงี้ยก็ยังมีความเชื่อมมันตรงนั้นหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วอย่างโซฟานี้นั่งสบายแต่โซฟาเป็นเท่าไหร่ตัวนี้นะโซฟาเป็นอะไรที่ผมตั้งใจว่าต้องเน้นเลยต้องดีผมว่าสุดท้ายขนแมวหึ่มแมวขนเต็มเลยนะตอนแรกก่อนจะเอาแมวมาผูกเน้นเลยโอ้ใครจะนั่งนี่แบบเดี๋ยวเอากุญแจเอาจังเก้งก่อนเปล่าผมมีแมวนั่นแหละช่างแม่งใช่ไม่ได้ลอยหึ่มหึ่มเลยผมซื้อโซฟานี่ประมาณ200,000 กว่าบาท260,000คือตั้งใจไม่ได้มีบ้านเนี่ยสิ่งที่จะต้องลงทุนคือลงทุนเลยโซฟากับเตียงนอนห้องเนี้ยมือหนึ่งเลยนะมีแค่2 ชิ้นคือโซฟากับไอ้ตู้ชิปผนังนั้นแต่อย่างอื่นก็คือมือสองหมดครับโต๊ะนี้ผมก็ซื้อมือสองแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังว่าความบ้าผมคือโคมไฟอันนี้ต้องเล่าเลยเพราะว่าคือชอบโคมไฟที่มันเป็นตามโรงอาหารตามโรงงานตามตลาดแล้วผมก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนั่งมองแล้วก็แบบชอบเว้ยสวยเซิร์ชไฟอันนี้ก่อนเลยมีขายไหมไม่มีแล้วมีก็ไม่เคยชอบก็เดินกลับไปหาเขาก็ไปบอกพี่เขาผมขอซื้อหรือถ้าไม่ขายผมเอาซื้อตัวใหม่แบบนี้เลยมาแทนให้ไหมเขาก็ขอเบอร์โอเคเทรดกันนะโอเคกลับมาเพิ่งโทรมาบอกว่าตอนเอามาขอไฟแบบ LED ที่มันแบบว่าเป็นตัวใหม่นะมีสเปคหลอดไฟเขาเป็นแบบเป็นหลอดประหยัดไฟนะได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดให้กูก็ไปพร้อมผู้รับเหมาไปติดให้เอานี้กลับมายกมาไว้อย่างงี้สบายใจตั้งแต่อยู่มากูเปิด3 ครั้งตรงนี้นี่คือเป็นประตูบานเลื่อนอันนี้เปิดไปนี่คือเจอห้องน้ำอ่ะใช่คือไอ้ส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่ใช้คำว่ามันจะเป็นผนังทึบอันเดียวในบ้านบางที่ตั้งใจว่าจะเป็น partition พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยในแง่ดีไซน์งั้นเอาตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาเป็น partition ทั้ง2 ด้านเลยผมเสื้อผ้าเยอะไงตู้เสื้อผ้านี่คือฝั่งนี้ก็ตู้เสื้อผ้าครับฝั่งนู้นก็ตู้เสื้อผ้าก็คือด้านหลังข้างในด้วยใช่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบ walk in closet เข้าไปเป็นเข้าไปห้องน้ำห้องนอนก็เมื่อกี้เห็นอ่างล้างหน้าแล้วใช่ห้องน้ำใช่ห้องนอนก็คือประตูตรงโน้นนะต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยจริงๆผนังตรงเนี้ยก็มีเป็นผนังขาวนะเว้ยเป็นผนังขาวแล้วก็แบบอารมณ์แบบมีชั้นเชิญอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีตู้ผมว่าเลือกหมดเลยเราต้องการความโล่งคืออยากให้เรายืนอยู่จุดหนึ่งเรามองเห็นทุกห้องของมันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนยืนตรงนี้เราก็เห็นห้องครัวเห็นห้องทำงานเพราะมันไม่ได้มีแฟมิลี่ใหญ่หรืออะไรอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ต้องการความไม่อึดอัดก็เลยออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เหลือแค่2 ตู้นี่เหลือแค่ตู้นี้ที่เป็นฟังก์ชันของมันจริงที่จะกั้นสเปซ private กับ public แล้วตัววัสดุก็เป็นเหล็กของมันนี่คือเหล็กใช่ก็คือตอนแรกจะคอมโพไมซ์เป็นไม้ทาสีดำแล้วหลับตาแล้วรู้สึกแบบแม่งไม่ได้ว่ะ
ก็ก็ฝืนใจเป็นเหล็ก มีความยากเหมือนกันไอ้ก้อนเนี้ยคุยกันหนัก แล้วก็ในแง่ของรางของอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะ ตัว ที่จะ ราง ที่มันจะจบยังไง มันต้องดีนะ ไม่งั้นมันเปิดแล้วมันติดขัดอันนี้มันก็หนักอยู่นะ ใช่ใช่มันเป็นเรื่องดีเทลมากเลย มีนิดๆหน่อยๆความเป็นสนิมที่มันกว่าทำงานจะเสร็จมันสนิมมันมา แล้วเราก็หยุดมันด้วยการทาเคลือบใสทั้งหมดเคลือบด้านทั้งหมด ก็สต็อปความเป็นสนิมไว้ นี่ก็ถือว่าโอเคเอาละจะอยู่ละ เดี๋ยวไม่ได้อยู่จะอยู่ละเดี๋ยวไม่ได้ย้ายมาดิงั้นแก้อยู่นั่นน่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่สำหรับอันนี้พูดออกคลิปถ้าใครแบบสนใจของมือสองอะเฟอร์นิเจอร์มือสองตึกแดงเนี่ยโอ้ the best ครับ ก็ใครชอบมือสองก็ไปได้ฮะตึกแดง โอ้โห สวรรค์เลยล่ะ สวรรค์เลย สวรรค์เลย อ่ะไปเข้าไปข้างในกันนะ ไปไหนนะไปไหน ขี้ ระหว่างทางที่ก็เจอแมวนะ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ตัวนี้แมวชื่อลอน่า อันนี้ไม่มือสองนะ ตึกแดงเหมือนกันตึกแดงอันนี้ตู้เสื้อผ้าแล้วด้านนี้ ใช่ ก็คือเหมือนกับฝั่งโน้นนะ มันก็เป็นทั้งสองด้าน อั นนี้จริงๆ คือถ้ามองจากแปลนมันเป็นแบบ partition มันหนาหนึ่งอัน master bedroom ก็เป็นแบบเห็นวิว วิว ร ส อ อบ งข้างเลย สองข้างเลย อันนี้เป็นเสาเฉียงๆนี่ด้วยนะเนี่ย ใช่จริงๆ ต้องบอกว่าลังเลว่ะว่าแบบจะใส่ไม่ใส่แต่แบบพี่วินบอกเอาเลยจัดเลย คือเราอยากได้เส้นเฉียงสักหนึ่งเส้นอ่ะใส่แล้วกันใส่ไปก็ไม่รู้ดีไม่ดี ก็โอเคอะหัวโขกบ่อยๆเหมือนกัน แล้วก็เสาสังเกตเสาโผล่ขึ้นมากลางบ้านผมยังชอบ ก็ยัง อยู่ มี ยังชอบอยู่แล้ว อั ก็ นนี้ก็พระเจ้าต้องไม่ให้ตัวก็แขวน ก็แขวนอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องน้ำก็ยังเป็นคอนเซปต์คือ อ๋อนี่คือเข้าห้องน้ำจากตรงนี้ได้ด้วยนะ ใช่คือเปิดไปก็เป็นบานเฟียมกระจกไปได้เลย แล้วก็เวลาผมแช่อ่างข้างในผมก็จะเปิดโชว์คอนโดข้างตลอด มาดูเลย มาดูแบบเว้ยเราผนังตอนแรกจริงๆมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนอิฐทั่วไปแหละขาวๆแต่เพิ่มว่าผมเข้ามาดูตอนจังหวัดที่เขายังไม่ได้ปูแล้วเขาเลือกไปเหมือนเขาก็ทำเขาปูผิดไม่ดึงออกไปเว้ยแล้วเราก็ดูสวยดีว่ะพี่เอาอย่างนี้แหละ ก็ปล่อยอะไรอย่างนี้เลย ปล่อยอย่างนี้แหละพอเป็นแบ็คให้กับอ่างน้ำเราด้วยอะไรเงี้ยก็ ซึ่งไอ้ก้อนเทาๆนี่ก็คือเหมือนเวลาเขาเอาไอ้ ยานั่นน่ะแล้วเขาก็ มาโปะแล้วก็แปะไว้แล้ว แปะแล้วเขาก็ดึงออก เหมือนเขาผิดสเปคกระเบื้องผู้รับเหมาเขาก็ให้ดึงออก ทิ้งไว้อย่างนี้เลย ทิ้งไว้นี้เราก็ แต่พ ส อ วย ผนังมันมีขรุขระแบบนี้พอไฟมันฉาย ใช่ ก็เกิด มันจะได้ texture นิดนึงก็สวยดีเอาแต่คานนี่ผมตั้งใจว่าให้คานมันผ่านอ่างน้ำแล้วไฟห้อยเนี่ยต้องการซีนอย่างนี้เลย คือบางทีมันก็มีซีนนะเหมือนคลิปหนังอะเราต้องการแบบว่องๆนิดนึงอะตรงเนี้ยไฟแบบหยอดลงมาแล้วนอนแช่น้ำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้บรรยากาศเย็นๆดีเลยนะ นี่คือเป็นตะวันตกเลยพระอาทิตย์ก็คือตกมุมตรงเนี้ย ตอนเย็นจะมีความซึมๆนิดนึงว่ะอันนี้นิดนึง มาอยู่ทองหล่อมาตั้งแต่ทำงานมาจนถึงตอนนี้นี่ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้งนะ 10 กว่าปี รู้สึกไง ใช่ กับย่านทองหล่อนี่บ้าง ตอนเริ่มทำงานเลยอะ อืม แม่งทองหล่อแม่งเป็นจุดความฝันที่จะอยู่นะ เพราะตอนนั้นสมัยแบบเพิ่งจบใหม่แล้วแบบ หญิงเยอะ เยอะ เที่ยว แบบที่เที่ยวเยอะเว้ย เออ ทำไมกูไม่อยู่ที่ทองหล่อเลยว่าเมาอยู่แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีเนาะมันก็เป็นใจกลางแล้วก็ก็นึกในใจมีโอกาสอยู่ทองหล่อก็ดีนะ อืม เราก็ไม่ได้คิดซีเรียสอะไรหรอกแต่วันหนึ่งก็งานเพิ่มว่าได้ออฟฟิศใหม่ก็อยู่ที่ทองหล่อก็เริ่มขยับขยายท้ายก็ซื้อคอนโดที่มันอยู่ใกล้ออฟฟิศเราก็คือพอมาอยู่แล้วเนี่ยคือมันคงเป็นจังหวะชีวิตแหละแบบพอมาอยู่เราก็เริ่มจะหมดสนุกซะแล้ว
ก็เฉยๆนะ เริ่มจะแบบก็ไม่ได้อยากเที่ยวอะ อ่า ก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ แล้ว ไป ยังไงวะ ผับ อะไร เพิบแล้วก็ไม่ได้ไปอะไร ด้วยก็ทำงานโฟกัสอยู่กับงานแล้วก็แบบพอถึงจังหวะหนึ่งมันก็ คือมันก็เมืองไปอ่ะ อ่า ไอสิ่งที่มันเคยสนุกมันก็สนุกน้อยลงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเงียบๆบ้าง อยากสงบบ้าง อยู่เมืองมากมันบาลานซ์มันก็เสีย มันก็อยากจะขวนขวายหาธรรมชาติบ้าง ก็เริ่มมีความคิดที่แบบเอ้ยแม่งกลับไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยกูว่าธรรมชาติมันเริ่มเป็นสิ่งที่มีค่าขึ้นเรื่อยๆมั้งว่านะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดาดดื่นเหมือนที่เราอยู่ในเมืองที่เห็นอะไรหลายๆอย่างมันก็เริ่มจะดาดดื่นกันใช่ไหมถ้าไขว่คว้าหาสไตล์บางอย่าง อีกสักปีหนึ่ง2 ปีมันสไตล์นี้มันก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดตามเทรนด์ตามอย่างแต่ว่าธรรมชาติมันค่อนข้างจะมันยูนิคอะแล้วธรรมชาติมันไม่ได้ทำได้3 เดือนนะครับมันเหมือนกับว่ามึงอยากจะให้ดูเป็นลอฟมึงทำลอฟให้มันเกิดขึ้น3 เดือน แต่ว่าถ้ามึงต้องการให้บ้านมึงล้อมด้วยต้นไม้มีสัตว์มาอยู่มึงทำไม่ได้ ตอนที่มึงคิดอยากจะทำตอนที่มึงอยากจะทำมันอ่ะมึงต้องลงทุนเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยกูว่าคอนเซ็ปต์ที่อยู่ใส่มันคือ การที่มึงจะอยู่กับมันได้อะอยู่มันได้หมายความว่าไม่ใช่มึงมาที่เป็นที่สู้ขนนอนได้ แต่ว่ามันต้องเป็นแหล่งอาหารมึงได้มันต้องเป็นที่ให้ออกซิเจนมึงได้คือประกอบกับช่วงโควิดอ่ะคือแบบคือมันตั้งคำถามว่าแบบที่อยู่อาศัยเราแม่งควรจะเป็นยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านมันควรจะเป็นที่ที่แบบมันต้องมีอากาศที่มันดีอ่ะแหล่งน้ำแหล่งอาหาร ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของเราอ่ะตอนที่อยู่ที่คอนโดที่สร้างเนี่ยก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเนี่ยคือมันก็สวยนะโหคลาสมากตอนที่แบบเลือกไม้ เลือก อะไร ทะเลาะกับผู้รับเหมาเลือกไม้เหนื่อยแต่วันพออยู่ไปสักพักอะเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้มีแก่นสารอะไรมากขนาดนั้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเติมเต็มได้แค่ว่าสวยแฮปปี้มีความสุขแต่ระยะยาวก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ซีเคียวอ่ะมันไม่ได้ซีเคียวเราอ่ะคือตรงเนี้ยกูคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนมันต้องกลับมาคิดมั้งว่าแบบอะไรคือที่อยู่อาศัยของเรากันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยพอต้องมาตั้งคำถามว่าที่อยู่อาศัยจริงๆแล้วมันควรเป็นยังไงหรืออย่างการที่มึงบอกว่าสุดท้ายพอมาอยู่แบบเนี้ยทั้งที่มันเป็นแบบที่เราชอบจาก Pinterest เองเลยแต่พอมาอยู่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เติมเต็มเราที่สุดนะจริงๆถ้าเกิดเคยไปดูบ้านหลายๆหลังแล้วเขารู้สึกว่าการที่เรามีธรรมชาติซึ่งธรรมชาติมันมีชีวิตมันมีการเติบโตเปลี่ยนแปลงมันมีกระรอกที่มาตรงนี้มันมีนกที่มามันเกิดความสัมพันธ์อะไรเงี้ยจริงๆแบบนั้นมันอาจจะให้ความรู้สึกบางอย่างกับเรามากกว่าใช่แต่ก็ถือว่าก็น่าจะเป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้คนทั่วไปเองหรืออย่างdeveloper สังหาเองก็อาจจะต้องลองดูว่าเราจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบของที่อยู่อาศัยให้มันดีขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยนั่นแหละจบไงดีวะจบอย่างนี้แหละปกติต้องมีพูดว่าดีไซน์ฟัน EP นี้จบแล้วครับก็ไม่ต้องพูดแล้วกันครับ